ถ่ายรูปตรงนี้นะนี่กดตรงนี้นะกดนี้นะลูกสามารถหมุนได้เนาะเดี๋ยวลุงไปยืนดูถ่ายรูปตรงนี้คือเนี่ยถ่ายใช่ไหมครับวีดีโอมันถ่ายอยู่แล้ววีดีโอถ่ายไปเรื่อยๆอะไรฟิล์มมีเยอะถ่ายรูปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะน้ำปานะน้ำถวายพระคุณเจ้านะครับเรียนเชิญครับช่วงนี้พระคุณเจ้าก็สวดมาติกาพระคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับครับลำดับต่อไปก็จะเข้าสู่วิธีการทอดผ้าบังสุกุลและผ้ากายบังสุกุลนะครับครับนมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพนะครับท่านประธานและท่านผู้เกียรติทุกท่านครับกระผมเรือตรีวิสัยชินันทองเลขานุการนายกเทศมนตรีตำบลวันยาวนะครับวันนี้ได้รับเกียรติทางเจ้าภาพให้เป็นพิธีกรนะในการทอดผ้าไตรบังสกุลและผ้าบังสกุลนะครับครับอันโลกนี้มาดังโรงละครพวงนี้ก่อนเราท่านเกิดมาต่างไล่ลำทำทีท่าตามลีลาของบทละครบางครั้งก็เศร้าบางคราวก็สุขบางทีก็ทุกข์หัวอกสะท้อนมีรักมีล้างมีจากจรพอละครจบชีวิตชรานะครับคุณแม่ทัศนีหรือแมวปัญญาทิพย์ได้แสดงบทบาทลีลาชีวิตจนถึงวันสุดท้ายความตายนั้นเป็นสมบัติของทุกชีวิตที่ติดตามมาตั้งแต่เกิดเกลียดก็ต้องพบไม่ชอบก็ต้องเจอจะหลบลี้หนีไปก็ไม่ได้จะอุทธรณ์ฎีกาต่อรองขอร้องก็ไม่ได้แต่ผู้ที่สร้างความดีเอาไว้เมื่ออยู่โลกนี้ก็ย่อมมีความสุขขันจากโลกนี้ไปแล้วก็ย่อมไปเสวยสุขในโลกหน้าชื่อว่าปรับตกสุขในโลกทั้งสองนะครับทางเจ้าภาพได้จัดตั้งบำเพ็ญกุศลศพคุณแม่ทัศนีหรือแมวปัญญาทิพย์ตั้งแต่วันที่ 26 ถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2562 รวมเวลา4 คืนที่ผ่านมาได้รับเกียรติจากท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเดินทางมาฟังพระคุณเจ้าสวดพระพิธรรมในทุกๆคืนนะครับและนำพวงหลีดมาเคารพศพครับวันนี้ทางเจ้าภาพได้จัดผ้าบังสกุลและผ้าไตรบังสกุลไว้ทั้งหมดนะฮะ3 ชุดแล้วก็เดี่ยว3 ผืนนะครับครับลำดับแรกนะครับผมขอเรียนเชิญผู้มีรายการต่อไปนี้ทอดผ้าบังสกุลนะครับครับท่านที่1ขอเรียนเชิญสท.ธนวัฒน์สัจวาทีอดีตสท.เขต 2 ตำบลวันยาวท่านที่2ขอเรียนเชิญผู้ใหญ่สุนทรปัญญาทิพย์ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 6 ตำบลเพียงหักท่านที่3ขอเรียนเชิญนายนวลสร้อยสนท่านที่4นายพิสิทธิ์โภคพิพัฒน์นะครับขอเรียนเชิญทั้ง4 ท่านทอดผ้าบังสกุลขอกราบเรียนเชิญครับขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้า4 รูปนะเป็นโครงพิจารณาผ้าบังสกุลขอกราบนิมนต์ครับ
จ้าภาพขอขอบคุณนะครับทั้ง4ท่านที่เกียรติรับภาพทอดผ้าบังสุกุลนะครับครับลำดับต่อไปเป็นชุดที่2ผมขอเรียนเชิญผู้ใหญ่บุญเลิศขจรกิจนะครับผู้ใหญ่หมู่1ตำบลบ่อท่านที่2นายปรีดาโภคพิพัฒน์ท่านที่3สท.สมพงษ์เป็นพระอาสท.เขต1ตำบลบรรยาวท่านที่4ขอเรียนเชิญสท.ถวายสุพรรณพยัคฆ์สท.เทศบาลเมืองขูนะครับครับขอเรียนเชิญทั้ง4ท่านทอดผ้าบังสุกุลครับประกาศนิมนต์พระคุณเจ้า4รูปในองค์พิจารณาผ้าบังสุกุลครับประกาศนิมนต์ครับกับเจ้าภาพขอบคุณนะครับทั้ง4ท่านนะที่เกียรติรับภาพทอดผ้าบังสุกุลครับต่อไปเป็นชุดที่3นะครับผมขอเรียนเชิญสท.ทวีโชคคือเจริญสท.เขต2ตำบลบรรยาวนายสมเกียรติลึกซึ้งที่ปรึกษานายกเทศมนตรีตำบลซึ้งท่านที่3ขอเรียนเชิญนายสมบัติฮิรันอดีตรองนายกเทศมนตรีตำบลบรรยาวท่านที่4ขอเรียนเชิญนายมนเทียนพุทธเจริญผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่8ตำบลบรรยาวครับขอเรียนเชิญทั้ง4ท่านทอดผ้าไตรบังสุกุลขอเรียนเชิญครับขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้า4รูปเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุลครับครับเจ้าภาพขอบคุณนะครับทั้ง4ท่านที่ให้เกียรติการรับทอดผ้าบังสุกุลครับครับต่อไปนะครับเป็นการทอดผ้าไตรบังสุกุลนะครับแล้วก็ผมขอเรียนเชิญเรือโทธีรพันธ์ปัญญาทิพย์นะครับทอดผ้าไตรบังสุกุลขอเรียนเชิญครับญาติวางคนเดียวหมดเลยครับที่วางคนเดียววางทั้ง4นะผิดพลาด
ผ้า3 ชุดนะ ครับขอกราบนิมนต์หลวงตามังครับเห็นองค์พิจารณาภาพมีคุณครับเจ้าภาพขอขอบคุณนะครับเรือโสธีพันธ์กัญญาทิพย์นะครับครับลำดับต่อไปขอเรียนเชิญพันจาตรีเมธาพุทธเจริญนะรองนายกเทศมนตรีจังหวัดบรรยาวทอดผ้าไทยหลวงพ่อคุณขอเรียนเชิญครับครับขอกราบเรียนเชิญคุณเจ้าหนึ่งรูปครับเป็นองค์พิจารณาผ้าไทยหลวงพ่อคุณครับลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญยายตองนะครับทอดผ้าไตรหลวงพ่อคุณครับขอเรียนเชิญครับกราบนิมนต์พระวิหารอุทิตาโลนะครับเป็นองค์พิจารณาภาพไตรหลวงพ่อคุณขอกราบนิมนต์ครับครับเจ้าภาพขอขอบคุณคุณยายตองนะครับเป็นอย่างสูงครับที่เกียรติเจ้าภาพทอดผ้าไตรหลวงพ่อคุณนะครับครับการทอดผ้านะครับหมดแล้วยังเหลืออีก1 ผืนสุดท้ายนะครับซึ่งเป็นของท่านประธานครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับรู้สึกเศร้าสะเทือนใจนะครับต่อการจากไปอย่างไม่มีวันกลับของคุณแม่ทัศนีหรือแมวปัญญาทิพย์การจากไปแล้วสิ่งที่มีวันกลับนั้นตามธรรมชาติของสังขารของมนุษย์แต่ชื่อเสียงและบุคลิกลักษณะอันโดดเด่นยังคงฝังลึกอยู่ในจิตใจของทุกคนที่รู้จักท่านไปอีกชั่วกาลนานผลอานิสงส์อันดีงามและกุศลกรรมนานับประการที่ท่านได้สะสมไว้จะนำวิญญาณของท่านไปสู่สุคติภพและมีผลสะท้อนอันดีงามแก่ลูกหลานและญาติมิตรโดยทั่วกันรวมอายุได้61 ปีนะครับในโอกาสนี้ก็ผมขอเรียนเชิญทุกท่านได้ยืนไว้อาลัยเป็นเวลา1 นาทีครับขอเรียนเชิญครับ ค
ครับเรียนเชิญทุกท่านนั่งครับครับด้วยจิตน้อมรำลึกของพวกเราทั้งหลายและบุญกุศลที่บรรดาญาติมิตรและท่านผู้มีเกียรติได้บำเพ็ญอุทิศกุศลส่งไปให้จงเป็นพลังปัจจัยหนุนส่งให้ดวงวิญญาณของคุณแม่ทัศนีหรือแมวปัญญาทิพย์จงไปสู่สัมปารายภพเรื่องหน้าอย่าได้โศกอาดูลเพื่อประการใดเลยครับณโอกาสนี้กับผมขอเรียนเชิญนายสมบุญจริตงามนายกเทศมนตรีตำบลปัญญาทักทอดผ้าไตรมังสกุลและเป็นประธานจุดไฟประชุมเพลิงขอกราบเรียนเชิญครับครับขอกราบนิมนต์พระครูวิริกิจจารุการเจ้าคณะตำบลวันยาวซึ่งเจ้าวาดวัดวันยาวล่างเป็นองค์พิจารณาผ้าไตรมังสกุลและเป็นประธานฝ่ายสงฆ์จุดไฟประชุมเพลิงเป็นลำดับต่อไปขอกราบนิมนต์ครับครับในระหว่างที่ท่านประธานประกอบพิธีจุดไฟประชุมเพลิงขอเรียนเชิญทุกท่านได้ยืนขึ้นนะครับเพื่อให้เกียรติท่านประธานและวางดอกไม้จันทร์เป็นลำดับต่อไปนะครับการเข้าก็คือรับดอกไม้จันทร์แล้วก็นะครับวางแล้วก็เดินออกทางด้านนี้เลยนะครับไม่ต้องถอดรองเท้านะครับขออนุญาตตรงนี้นะครับขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับเจ้าภาพขอกล่าวขอบพระคุณนะครับนายกเทศมนตรีตำบลระยองเป็นอย่างสูงและที่ให้เกียรติทางเจ้าภาพในการทอดผ้าไตรขอบคุณครับมานี่เลยมานี่เลยมานี่แล้วมานี่แล้วขออนุญาตครับกดผ้าไปด้วยนะคนที่ลงคนละครับการจากไปนะครับของคุณแม่ทัศนีนะครับปัญญาทิพย์นะครับท่านจากไปอย่างไม่มีวันหวนกลับคืนมานะครับความตายนั้นเป็นสมบัติของทุกชีวิตนะฮะไม่ว่าจะยากดีมีจนนะครับไม่ว่าจะเป็นคนโง่คนฉลาดคนร่ำรวยมหาโจรมหาเศรษฐีหรือแม้แต่พระมหากษัตริย์ก็หนีไม่พ้นจากความตายไปได้นะครับเพราะนั้นเราซึ่งยังมีชีวิตอยู่บนโลกนี้ก็ต้องสร้างคุณงามความดีด้วยการทำดีด้วยหัวใจนะครับเป็นจิตอาสาทุกงานนะถ้าเราเป็นจิตอาสาเราก็จะทำดีด้วยหัวใจนะครับเรียนเชิญด้านหน้าเลยฮะเดินเข้ามานี่เลยครับวางตรงนี้ได้เลยนะครับเดินเข้ามาเลยฮะนะครับเพราะนั้นเราต้องสร้างบุญสร้างกุศลไว้นะครับเพื่อเป็นบุญนะฮะที่เราได้สั่งสมมาไว้เป็นการฝากธนาคารบุญไว้กับพระพุทธศาสนาเป็นสิ่งที่ดีนะเพราะฉะนั้นเมื่อมีงานการกุศลใดๆนะฮะก็ขอให้พี่น้องได้ร่วมกันนะครับมีความรักความสามัคคีมีเอื้ออารีต่อกันนะครับครับก็ต้องทางเจ้าภาพก็ต้องขอบพระคุณนะครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านและก็บรรดาญาติมิตรญาติพี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงวันนี้ทางเจ้าภาพก็ซาบซึ้งในน้ำใจ
ของทุกท่านที่ได้เดินทางมาในงานประชุมเพลิงคุณแม่ทัศนีปัญญาทิพย์นะครับซึ่งเป็นภรรยาของผู้ช่วยนะครับเตาในนะครับก็ทางเจ้าภาพก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับเพราะฉะนั้นการตั้งบำเพ็ญกุศลศพคุณแม่ทัศนีปัญญาทิพย์เนี่ยนะครับนี่ก็เป็นสัจธรรมหนึ่งที่ทุกท่านนั้นนะครับได้เห็นนะครับคือสมบัติทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นสมบัติที่เราได้สะสมหรือทำมาเนี่ยไม่มีใครเอาไปได้สักชิ้นหนึ่งแม้แต่ยศและลาภหาไปไม่ได้แน่เว้นเสียแต่ต้นทุนบุญกุศลทิ้งสมบัติทั้งหลายให้ปวงชนร่างของตนเขาก็เอาไปเผาไว้นะครับอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านะครับร่างของคุณแม่ก็จะถูกเผาไหม้เป็นผงธุลีท่านที่ยังอยู่นะครับท่านที่ยังไม่เดินยังไม่มีธุระอะไรนะเดี๋ยวเราไปส่งศพกันนะครับเดี๋ยวทางสัปเหร่อเนาะก็จะนำหีบศพนั้นไปเวียนรอบเมนนะครับแล้วก็หลังจากเวียนรอบเมน3 รอบเสร็จนะครับก็จะมีการโยนลูกทานนะครับก็ขอเรียนเชิญทุกท่านได้อยู่ร่วมเป็นเกียรติแก่ทางเจ้าภาพนะครับในการส่งศพนะครับซึ่งเป็นวาระสุดท้ายของคุณแม่นะครับสำหรับ4 คืนที่ผ่านมาทางเจ้าภาพนะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่ได้เดินทางมาฟังพระคุณเจ้านะครับสวดพระพิธรรมนะครับก็นับว่าเป็นฝันและกำลังใจให้กำลังใจแก่กันนะครับเราเรียกว่าทีเขาทีเราเนาะนี่คือเป็นการเอาแรงเอาบุญเอานะครับเอาน้ำใจให้ต่อกันดังนั้นสิ่งดีๆเหล่านี้เมื่อเรายังอยู่บนโลกใบนี้เราก็ช่วยกันดูแลซึ่งกันและกันนะครับบ้านใกล้เรือนเคียงกันก็ต้องเอื้ออาทรต่อกันซึ่งขณะนี้จะเห็นว่าฝนฟ้านั้นได้ตกลงมาในตำบลบรรยาวของเราเนี่ยนะก็มีบางบ้านน้ำท่วมนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเอื้ออาทรต่อกันในเรื่องของการทำรางสาธารณะเพจติดต่อกันเนี่ยทำยังไงเราปรึกษากันว่าจะให้น้ำไหลยังไงดีให้ไหลสะดวกจะทำอย่างไรนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับความเอื้ออาทรต่อกันเพราะว่าทุกคนอยู่บนโลกใบนี้ก็ชั่วชีวิตหนึ่งนะครับไม่มีใครเอาอะไรไปได้ไอ้นั่นก็ของกูไอ้นี่ก็ของกูเอาอะไรไปไม่ได้เลยนะครับเพราะนั้นเราก็ต้องเอื้ออาทรต่อกันนะครับเป็นสิ่งที่ดีดังนั้นสุภาษิตได้กล่าวว่านะครับความตายนั้นเป็นของคู่กันที่ใดมีตายที่นั่นก็ต้องมีเกิดนะครับเพราะฉะนั้นชีวิตและสังขารของสัตว์ทั้งมวลบนโลกใบนี้ถูกความเกิดและความตายเบียดเบียนย่อมเสื่อมสิ้นไปตามกาลเวลาคันถึงกำหนดเวลาแล้วก็ย่อมแตกดับสลายไปพระจึงท่านสอนให้สาธุชนนั้นได้เพียรสร้างความดีเป็นนิจเพื่อความสงบของชีวิตในปัจจุบันเพื่อเป็นที่พึ่งในโลกเบื้องหน้านะครับดังนั้นเพื่อเกียรติคุณก็ครับเรียนเชิญครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับหนูไปนี่เลยหนู
ครับเดี๋ยวหลังจากนั้นแล้วลูกหลานก็วางดอกไม้จันทร์ที่นี่เลยนะครับวางดอกไม้จันทร์ที่นี่เลยนะครับก็ต้องผมได้ขอบคุณนะครับที่เป็นตากล้องให้ก็ชมใน YouTube ได้นะในงานศพของคุณแม่นะครับเพราะนั้นเลขาจะทำด้วยจิตอาสานะครับจิตอาสาให้เจ้าภาพไม่ต้องเสียเงินสักบาทในการที่มีภาพสวยๆไว้ที่ระลึกนะครับเพราะฉะนั้นทุกงานใดที่มีเลขาคนที่ไปนั้นก็จะมีภาพสวยๆนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับพี่น้องทุกท่านที่เดินทางมาร่วมงานประชุมเพลิงในวันนี้ลูกหลานได้มาวางดอกไม้จันทร์กันหมดแล้วยังครับอีกสักครู่เนาะก็ได้เราก็จะเคลื่อนหีบศพไปเวียนรอบเมนกันนะครับผู้ที่รับผิดชอบนะครับในการ